เอาละครับคุณผู้ฟังตอนนี้รายการ America's Got Talent ประกาศรายชื่อคนที่ได้ไปเวทีแสดงสดแล้ว 36 คนจากทั้งหมด 44 ที่นั่งแปลว่าเหลือที่ว่างอีกแค่ 8 ที่ แต่คนที่ยังต้องลุ้นในคืนสุดท้ายมีถึง 11 คน และหนึ่งในนั้นคือเนเน่รอยัลเด็กสาวจากภูเก็ตของเรา นั่นแปลว่าคืนวันที่ 11 สิงหาคมนี้จะมีคนต้องกลับบ้าน 3 คนคือหลังจากที่สำนักข่าวสายบันเทิงอเมริกันหลายเจ้าทั้ง TV Insider และ Hollywood Outbreak รายงานว่าในเทปที่ออกอากาศวันที่ 28 กรกฎาคมกรรมการตัดสินใจว่ามีอยู่ 18 ชุดที่ไม่ต้องมาเล่นซ้ำแล้วผ่านฉลุยเข้าเวทีสดไปเลยรวมกับ 10 คนที่ได้ปุ่มทองก็เท่ากับ 28 ที่นั่งถูกจองไปเรียบร้อยที่เหลืออีก 16 ที่นั่งถูกโยนไปให้รอบ Judges Callbacks ซึ่งมีผู้เข้าแข่งขันถูกเรียกกลับมาเล่นใหม่ทั้งหมด 23 ชุดแบ่งเป็น 2 คืนแรกออกอากาศวันที่ 4 สิงหาคมเป็นกลุ่มของไซมอนคาร์โวกับเมลบีรวม 12 ชุดส่วนคืนที่ 2 คือวันที่ 11 สิงหาคมเป็นกลุ่มของฮาวิแมนเดลกับโซเฟียเวอร์การารวม 11 ชุดซึ่งเนเน่อยู่ในกลุ่มของฮาวิทีนี้ทางเว็บ Go Derby ได้ทยอยเปิดรายชื่อคนที่ได้ไปเวทีสดแล้ว 36 ชื่อพร้อมกำกับไว้ชัดว่ารอดูชื่อที่เหลือในวันที่ 11 สิงหาคมเอา 44 ลบ 36 ก็เหลือ 8 ที่นั่งพอดีส่วน NBC เองก็ออกมาสรุปผลคืนแรกแล้วว่าไซมอนส่งคนของตัวเองผ่านไป 5 ชุดและมีวงเต้น Electro Dash ที่ต้องยุติเส้นทางเมื่อรวมกับผลของฝั่งเมลบีก็ทำให้ตัวเลขลงตัวว่าคืนแรกมีคนตกไป 4 ชุดและคืนที่ 2 จะมีคนตกอีก 3 ชุดรวม 23 คนแข่งขันเพื่อ 16 ที่ตกทั้งหมด 7พูดง่ายๆคือคืนวันที่ 11 สิงหาคมนี้เนเน่จะยืนอยู่ในห้องที่มีคน 11 คนแต่ตั๋วมีแค่ 8 ใบต้องมีคนไม่ได้ไป 3 คนนี่ไม่ใช่ประตูที่เปิดกว้างแต่ก็ไม่ใช่ประตูที่แคบจนน่าหนักใจเพราะโอกาสตามตัวเลขล้วนๆคือประมาณ 73%แต่นี่คือการคำนวณจากตัวเลขที่สื่ออเมริกันรายงานไว้ยังไม่ใช่การประกาศอย่างเป็นทางการจากรายการว่าเนเน่ผ่านหรือไม่ผ่านซึ่งจากรอบการโชว์เนเน่คือคนที่เปิดคืนคือขึ้นเป็นคนแรกของกลุ่มและนิกกี้เกลเซอร์กรรมการรับเชิญบอกเองว่าการที่เธอปลุกคนดูให้ลุกขึ้นยืนได้ทั้งที่เป็นคิวแรกของค่ำคืนนั้นถือว่าน่าประทับใจเป็นพิเศษเพราะคิวแรกคือคิวที่คนดูยังไม่อุ่นเครื่องยังไม่ทันตั้งตัวใครก็ตามที่ได้คิวนี้มักจะเสียเปรียบทีนี้การที่วงมิวส์แชร์คลิปลงบัญชีทางการกระทบคำวิจารณ์ของไซมอนคาร์เวลและการจัดคิวออกอากาศในรอบแสดงสดยังไงก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าไซมอนคาร์เวลไม่ได้อยู่ในห้องตอนที่เนเน่เล่นเพลง Hysteria เลยรอบนั้นเป็นกลุ่มของฮาวิมีกรรมการแค่ฮาวิกับนิกกี้เกลเซอร์แปลว่าคำชมจากไซมอนที่คนไทยจำได้ยังเป็นคำชมจากรอบออดิชั่นเพลงซอมบี้อยู่ดีซึ่งเป็นไปได้ว่าวันที่ 18 สิงหาคมเป็นต้นไปจะเป็นครั้งแรกที่ไซมอนได้เห็นเนเน่อีกครั้งและครั้งนี้เห็นในสภาพที่มีตราประทับจากเจ้าของเพลงติดมาด้วยคือไซมอนเป็นคนทำค่ายเพลงมาก่อนเป็นกรรมการสิ่งที่เขาสนใจไม่ใช่แค่ว่าเล่นดีไหมแต่คือขายได้ไหมการที่วงระดับมิวส์หยิบคลิปไปแชร์มันคือสัญญาณที่ภาษาวงการเรียกว่าการรับรองจากคนวงในมีความเป็นไปได้สูงว่าคำวิจารณ์ของไซมอนจะขยับจากโหมดชมเด็กเก่งไปเป็นโหมดคุยเรื่องอาชีพคือพูดถึงอัลบั้มพูดถึงทัวร์พูดถึงว่าถ้าออกจากรายการไปจะทำอะไรต่อซึ่งการเปลี่ยนโหมดแบบนี้มีน้ำหนักกับคนดูมากเพราะมันบอกไกลๆว่ากรรมการมองคนคนนี้เป็นศิลปินแล้วไม่ใช่ผู้เข้าแข่งขันแต่ต้องบอกตามตรงว่านี่คือดาบสองคมเพราะไซมอนเป็นคนที่ชอบวัดจากมาตรฐานที่เขาตั้งเองยิ่งเชียร์ก่อนหน้ามากเขายิ่งจี้จุดที่ยังไม่ดีหนักขึ้นถ้าโชว์วันที่ 18 ออกมาแค่ระดับดีไม่ถึงระดับที่เขาคาดคำวิจารณ์อาจจะแรงกว่าที่ควรจะเป็นด้วยซ้ำส่วนเรื่องคิวออกอากาศอันนี้ต้องเข้าใจกลไกของรายการก่อนรอบแสดงสดจะมี 11 ชุดต่อคืนออกอากาศ 2 ชั่วโมงหักโฆษณาแล้วเวลาจริงเหลือไม่เท่าไหร่ทีมงานจึงต้องวางลำดับให้คนดูอยู่ครบ 2 ชั่วโมงหลักการง่ายๆคือของดีต้องกระจายไว้ต้นเรื่องกับท้ายเรื่องและตรงนี้ถ้าเนเน่ได้เข้ารอบจริงเธอมีแนวโน้มถูกวางไว้ 2 จุดแรกคือคิวเปิดคืนเพราะเสียงกีตาร์กับเสียงร้องแบบนี้เหมาะกับการกระชากคนดูให้ทิ้งรีโมทและรายการก็เคยใช้เธอเปิดคืนมาแล้วในรอบ callbacks ซึ่งเป็นหลักฐานว่าทีมงานเชื่อมือเธอในบทบาทนี้จุดที่ 2 คือคิวปิดท้ายซึ่งเป็นคิวที่คนดูจำได้ดีที่สุดตอนหยิบมือถือมากดโหวตในวงการเรียกกันว่าคิวทองส่วนคิวกลางๆค่อนไปทางท้ายแต่ไม่ปิดมักจะเป็นคิวของคนที่รายการไม่ได้ตั้งความหวัง ถ้าข่าวมิวส์เดินทางไปถึงหูฝ่ายโปรดักชันจริงมีความเป็นไปได้ว่ามันจะกลายเป็นคลิปแนะนำตัวก่อนขึ้นแสดงเพราะคลิปแนะนำตัวคือของที่รายการใช้บอกคนดูว่าคนนี้สำคัญการมีเรื่องเล่าว่าเจ้าของเพลงเห็นแล้วยังต้องแชร์ต่อเป็นเรื่องเล่าที่ใช้เวลา10 วิแต่ให้ผลยาว
แต่ถ้าถามว่าทำไม Master of Puppets ถึงถูกยกให้เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในการสร้างภาพตัดกันก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเรื่องเพลงที่เนเน่จะเล่นในรอบสดทั้ง4เพลงที่พูดถึงกันนี้ยังไม่มีการยืนยันจากรายการหรือจากตัวเนเน่แม้แต่เพลงเดียวแค่เป็นการคาดการณ์ของสื่อและแฟนเพลงแต่ที่ Master of Puppets ถูกพูดถึงมากที่สุดมีเหตุผลที่จับต้องได้เพราะเนเน่เคยเล่นเพลงนี้มาแล้วจริงๆและเล่นมาหลายรอบมีคลิปตั้งแต่ตอนอายุ13ปีมีคลิปที่เล่นกับวงโอโซนและล่าสุดคือคลิปเล่นบนเวทีงาน Music China เมื่อเดือนตุลาคมปีคศ2025ตอนอายุ15ปีพูดง่ายๆคือเพลงนี้อยู่ในมือเธอมานานแล้วไม่ใช่เพลงที่ต้องมาซ้อมใหม่ถ้าถามว่าทำไมมันถึงสร้างภาพตัดกันได้แรงที่สุดลองนึกภาพตามนะครับ Master of Puppets เป็นเพลง Thrash Metal ของ Metallica จากปีคศ1986เป็นเพลงที่ขึ้นชื่อเรื่องการดีดลงอย่างเดียวรัวๆที่ความเร็วประมาณ212ครั้งต่อนาทีค้างไว้แบบนั้นเกือบตลอดเพลงมันคือเพลงที่วัดกำลังข้อมือขวาล้วนๆผู้ชายตัวใหญ่ๆเล่นอย่างเมื่อยเลยทีนี้เอาภาพนั้นมาวางข้างๆภาพเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอายุ16ปีซึ่งคนดูอเมริกันที่ไม่รู้จักเธอมาก่อนแค่เห็นเธอเดินออกมาถือกีตาร์ก็จะเดาไปทางหนึ่งพอเสียงแรกออกมาเป็นริฟของเพลงนี้ความคาดหมายทั้งหมดจะพังทันทีและอีกมุมมองหนึ่งริฟของเพลงนี้เป็นริฟที่แม้แต่คนไม่ฟังเมทัลก็เคยได้ยินมันถูกใช้ในหนังในซีรีส์ในโฆษณามาแล้วนับไม่ถ้วนเพลงจึงไม่ต้องอธิบายตัวเองคนดูรู้ทันทีว่านี่คือเพลงยากโดยไม่ต้องมีใครมาบอกซึ่งต่างจากเพลงยากอีกหลายเพลงที่ต้องเป็นคนเล่นดนตรีเองถึงจะรู้ว่ายากแต่ก็มีจุดที่ต้องระวังนะครับเพราะ Master of Puppets เป็นเพลงที่ความหนักอยู่ที่มือขวาและอยู่ที่พลังของทั้งวงถ้าขึ้นเวทีคนเดียวโดยไม่มีวงแบ็กอัพที่แน่นพอเพลงนี้จะฟังดูโล่งเพราะมันถูกเขียนมาให้กีตาร์2ตัวกับเบสเดินไปด้วยกันส่วนถ้าเป็นเพลง Crazy Train ของ Ozzy Osbourne ท่อนกีตาร์เป็นฝีมือของ Randy Rhoads มือกีตาร์ที่เสียชีวิตจากเครื่องบินตกตั้งแต่อายุ25ปีเมื่อวันที่19มีนาคมปีคศ1982และเพิ่งได้รับการบรรจุชื่อเข้าหอเกียรติยศ Rock and Roll เมื่อปีคศ2021และในปีที่ผ่านมา Ozzy Osbourne เสียชีวิตเมื่อวันที่22กรกฎาคมปีคศ2025อายุ76ปีหลังคอนเสิร์ตอำลาที่เมืองเบอร์มิงแฮมได้เพียง17วันหลังจากนั้นเพลง Crazy Train เขาชาร์ต Billboard Hot 100เป็นครั้งแรกในชีวิตเพลงโดยขึ้นไปสูงสุดที่อันดับ39ซึ่งคาดว่าถ้าเนเน่เลือกเพลงนี้มันจะไม่ใช่แค่การเลือกเพลงสนุกแต่จะกลายเป็นการคารวะทันทีและคนดูอเมริกันวัยกลางคนขึ้นไปซึ่งเป็นฐานคนโหวตหลักของรายการนี้จะรับสารนั้นได้ทันทีโดยไม่ต้องอธิบายทีนี้มาถึงการเรียบเรียงถ้าให้ออกแบบในกรอบ120วินาทีอาจจะแบ่งแบบนี้ครับ10วินาทีแรกตัดเสียงหัวเราะเปิดเพลงกับเสียงร้องทักทายของออซซี่ทิ้งได้เลยเข้าริฟเปิดตรงๆเพราะริฟนี้คือของที่คนจำได้มากที่สุดห้ามให้คนดูรอวินาทีที่10ถึง45เข้าท่อนร้องท่อนแรกทันทีข้ามท่อน2ท่อนร้องช่วงนี้ทำหน้าที่บอกคนดูว่าคนคนนี้ร้องได้จริงไม่ใช่มือกีตาร์ที่พอร้องได้วินาทีที่45ถึง65เข้าท่อนฮุกที่ทุกคนร้องตามได้ตรงนี้คือจุดที่ต้องให้คนในฮอลล์มีส่วนร่วมถ้าคนในฮอลล์ลุกขึ้นกล้องจะจับและคนดูทางบ้านจะรู้สึกตามผ่านจอวินาทีที่65ถึง100เข้าท่อนโซโล่นี่คือหัวใจแต่ไม่ต้องเล่นโซโล่ของแรนดี้ทั้งท่อนเพราะโซโล่ต้นฉบับมีทั้งช่วงที่เท่และช่วงที่เป็นการเชื่อมต้องเลือกเฉพาะช่วงที่หูคนทั่วไปจับได้ว่าเจ๋งแล้วต่อด้วยการยืดตัวโน้ตสุดท้ายให้ค้างไว้เพื่อให้คนดูมีจังหวะได้ตะโกนวินาทีที่100ถึง120กลับมาที่ริฟเปิดอีกครั้งแล้วจบแบบชัดๆห้ามจบแบบค่อยๆเบาลงเพราะเสียงปรบมือต้องเกิดขึ้นทันทีไม่งั้นจังหวะจะหลุดหลักคิดคือในเวลาแค่นี้ต้องเลือกว่าจะขายอะไร2อย่างไม่ใช่4อย่างถ้าเลือกขายเสียงร้องกับความสนุกก็ต้องยอมตัดโซโล่ให้สั้นลงถ้าเลือกขายฝีมือกีตาร์ก็ต้องยอมตัดท่อนร้องทิ้งไปท่อนหนึ่งคนที่พยายามขายทุกอย่างใน2นาทีมักจะจบลงด้วยการที่คนดูจำอะไรไม่ได้เลยทีนี้ทำไม Tornado of Soul ถึงเสี่ยงกว่าเพลงอื่นคือ Tornado of Soul เป็นของ Megadeth จากอัลบั้ม Rush in Peace ท่อนโซโล่เป็นฝีมือของ Marty Friedman และนิตยสารกีตาร์ของอังกฤษเคยจัดให้เป็นโซโล่อันดับ10ของโลกและเป็นตัวแทนเพียงหนึ่งเดียวจากสายเมทัลที่ติด20อันดับแรกตัวฟรีดแมนเองเคยเล่าว่าเขาดุ้นสดโซโล่ท่อนนั้นและพอเล่นจบเดฟมัสเทนเดินเข้ามาในห้องอัดฟังรอบเดียวแล้วยื่นมือมาจับมือโดยไม่พูดอะไรสักคำถ้าถามว่าทำไมมันถึงเสี่ยงกว่าเพลงอื่นสำหรับคนที่ต้องร้องไปด้วยเล่นไปด้วยเหตุผลแรกคือโซโล่ท่อนนี้ไม่ได้ยากเพราะเร็วอย่างเดียวแต่ยากเพราะมันไม่มีรูปแบบซ้ำเพลงเร็วหลายเพลงถ้าซ้อมจนมือจำได้ก็เล่นผ่านได้แม้ใจจะเต้นแต่โซโล่ที่มาจากการด้นสดมันไม่มีท่อนที่มือจะจำเป็นชุดๆต้องอาศัยสมาธิเต็มร้อยตลอดท่อนเหตุผลที่2คือเรื่องร่างกายล้วนๆการร้องเพลงต้องใช้ลมต้องคุมกล้ามเนื้อลำคอต้องหายใจเป็นจังหวะส่วนการเล่นท่อนยากๆทำให้คนเราเกรงไหล่และกลั้นหายใจโดยไม่รู้ตัว2อย่างนี้ทำงานสวนทางกันยิ่งท่อนกีตาร์ยากร่างกายยิ่งเกรงพอเกรงแล้วเสียงร้องท่อนถัดไปจะแหบและหลุดโทนคนดูทั่วไปอาจไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่จะรู้สึกว่ามันไม่เหมือนตอนแรก
เหตุผลที่ 3 คือเรื่องสัญญาณเสียงบนเวทีสดของรายการนี้ใช้ระบบเสียงขนาดใหญ่ มีเสียงคนดูดังตลอดเวลา นักดนตรีจะได้ยินตัวเองผ่านหูฟังเท่านั้น ถ้าเกิดปัญหาสัญญาณแม้แต่นิดเดียวในท่อนที่ต้องแม่นทุกตัวโน้ต โอกาสแก้ไขระหว่างทางแทบเป็นศูนย์ ต่างจากเพลงที่มีริฟวนซ้ำซึ่งถ้าหลุดยังกลับเข้าที่ได้ใน 2 ห้อง และเหตุผลสุดท้ายคือเรื่องรางวัลกับความเสี่ยงไม่คุ้มกัน สมมุติเล่นได้เนียบทุกตัวโน้ต คนที่จะปรบมือให้แบบเข้าใจจริงๆคือกลุ่มคนเล่นกีตาร์ซึ่งเป็นคนส่วนน้อยของคนดูรายการนี้ แต่ถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียวมันจะกลายเป็นคลิปที่ถูกเอาไปเปิดซ้ำเรียกว่าเสี่ยงเยอะแต่ได้กลับมาน้อย ทีนี้เนรอยัลเด็กไทยอายุ 16 มีผลทางจิตวิทยากับคนทำรายการยังไง ลองสังเกตดูครับชื่อที่เธอใช้ไม่ใช่ชื่อจริงไม่ใช่ชื่อเล่นที่คนไทยเรียกกันแต่เป็นชื่อที่ออกเสียงได้ทั่วโลก NBC ถึงกับต้องเขียนกำกับไว้ในเว็บว่าอ่านว่าเนเพื่อไม่ให้พิธีกรอ่านผิด ในมุมของคนทำรายการชื่อที่ออกเสียงง่ายคือทรัพย์สินเพราะชื่อคือสิ่งที่คนดูต้องพิมพ์ลงในแอปตอนโหวตต้องพูดต่อกับเพื่อนต้องค้นหาใน YouTube ชื่อที่สะกดยากทำให้คนดูล้มเลิกกลางทางส่วนคำว่า Royal ที่ต่อท้ายมันให้ความรู้สึกใหญ่โตฟังแล้วเหมือนชื่อวงไม่ใช่ชื่อเด็กความน่าสนใจอยู่ตรงที่ชื่อมันใหญ่แต่ตัวคนเล็กอายุ 16 ตัวไม่สูงขึ้นเวทีแล้วยกมือไหว้พูดอังกฤษด้วยสำเนียงไทยชัดๆนี่คือส่วนผสมที่คนทำรายการชอบมากที่สุดเพราะมันให้ทั้งความน่ารักและความน่าทึ่งในคนคนเดียวในเชิงจิตวิทยาคนดูจะรู้สึกอยากปกป้องและรู้สึกทึ่งไปพร้อมกัน2 อารมณ์นี้รวมกันแล้วกลายเป็นแรงกดปุ่มโหวตและเรื่องเล่าที่จะถูกร้อยเข้าด้วยกันก็ชัดมากเด็กที่บ้านอยากให้เรียนหนังสือแต่ไปเล่นดนตรีตามตลาดนัดแล้ววันหนึ่งมายืนอยู่บนเวทีที่คนดูหลายล้านคนซึ่งถ้ารายการทำคลิปแนะนำตัวสำหรับรอบสดเรื่องครอบครัวที่เธอเคยเล่าออกมานี่แหละจะเป็นแกนกลางเพราะมันเป็นเรื่องที่พ่อแม่ชาวอเมริกันที่นั่งดูอยู่ที่บ้านเข้าใจได้ทันทีไม่ต้องรู้จักประเทศไทยเลยก็เข้าใจแต่ในอีกด้านการถูกวางเป็นเด็กมหัศจรรย์ก็มีต้นทุนเพราะพอถูกวางไว้แบบนั้นการแสดงทุกครั้งจะถูกวัดว่าดีกว่าครั้งก่อนไหมถ้าครั้งไหนแค่เท่าเดิมคนดูจะรู้สึกว่าตกทั้งที่จริงๆก็ยังดีอยู่และทำไม Through the Fire and Flames ถึงเป็นตัวเลือกที่ได้คะแนนโหวตยากที่สุดซึ่งเพลงนี้เป็นของวง Dragon Force จุดขายคือท่อนโซโล่กีตาร์คู่ที่เร็วมากเป็นเพลงที่คนเล่นกีตาร์ทั่วโลกใช้วัดฝีมือกันซึ่งปัญหาของมันในบริบทรายการนี้คือ30 วินาทีแรกของเพลงนี้ต้นฉบับเป็นท่อนเบรเลงล้วนๆยังไม่มีเสียงร้องในเวลาที่ทั้งโชว์มีแค่100 กว่าวินาทีการเผา30 วิแรกไปกับท่อนบรรเลงคือการทิ้งเวลาไป1 ใน 4ของโชว์และคนดูทางบ้านที่กำลังจะเปลี่ยนช่องจะยังไม่ได้เห็นจุดขายที่ใหญ่ที่สุดของเนเน่ซึ่งก็คือการที่คนคนเดียวทำ2 หน้าที่พร้อมกันต่อมาคือเสียงเร็วมากๆมีปัญหาเรื่องการสื่อสารผ่านทีวีลองนึกภาพนะครับตัวโน้ตที่วิ่งเร็วเป็น10 ตัวต่อวินาทีเวลาผ่านลำโพงทีวีบ้านๆหรือผ่านลำโพงมือถือมันจะกลายเป็นเสียงหวีดยาวๆกลืนกันเป็นก้อนเดียวคนที่ไม่ได้เล่นกีตาร์จะไม่ได้ยินความยากจะได้ยินแค่ว่าดังคนที่ได้ยินความยากคือคนที่รู้อยู่แล้วว่ามันยากซึ่งเป็นคนกลุ่มเล็กและสิ่งที่ต้องจับตาต่อจากนี้คือผลในคืนวันที่11 สิงหาว่าเนเน่จะเป็น1 ใน 8ที่นั่งสุดท้ายหรือไม่ทีนี้ถ้าผ่านเธอจะถูกวางไว้สัปดาห์ไหนและคิวที่เท่าไหร่ของคืนนั้นเพราะคิวจะบอกเราเยอะมากว่ารายการประเมินเธอไว้ระดับไหนจะมีเพลงอะไรถูกประกาศออกมาบ้าง